รู้ว่าเราจะไปซื้อลูกชิ้นใช่ไหมฮะกระดิกหางนี่ลูกหมาลูกหมาเอาลูกชิ้นมาลูกโอ้ยดูกระดิกหางหิวอ่ะลูกหืมอยู่กันมาครึ่งชีวิตแล้วนะลูกหืมขอมือดิขอมือโอ้ยเก่งไม่ต้องมาบรรจบเดี๋ยวซื้อลูกชิ้นให้ลูก